ไม่กล้าเดินคนเดียวเลยอะต้องแบบคือรู้สึกเหมือนแบบมีใครจ้องเราอะทั้งมืดทั้งแคบมาแล้วนะคะพิพิธภัณฑ์ตวนสเลงนะคะนัชชาก็มาถึงไฮไลท์คุกตวนสเลงนะคะหรือ S21 นะอันนี้คือเป็นหน้าทางเข้านะคะใครขับรถมาก็ขับเข้ามาจอดข้างในนี้ได้เลยนะสภาพนะตอนนี้ก็คือเขาก็ได้จัดเป็นพิพิธภัณฑ์แล้วเนาะก่อนหน้านี้เป็นโรงเรียนมัธยมมาก่อนนะคะแล้วก็แน่นอนว่ามีเหตุการณ์เขมรแดงฆ่าล้างเผ่าพันธุ์เกิดขึ้นเขาก็เลยได้ดัดแปลงสถานที่โรงเรียนมัธยมเนี่ยให้กลายเป็นคุกไว้ทรมานนักโทษของกัมพูชานั่นเองนะคะเป็นเหตุการณ์ที่สะเทือนใจมากเพราะว่านัชชาก็ได้อ่านได้ดูได้ศึกษาข้อมูลมาแล้วก็บอกได้ตามตรงเลยว่าโอ้โหแบบมนุษย์ด้วยกันน่ะเขาทำร้ายกันเองได้ขนาดนี้เลยเหรอคือจิตใจต้องแบบเหี้ยมโหดอะไรขนาดนั้นน่ะถูกไหมโอเคก็เดี๋ยวเราเข้าไปนะคะนี่นะคะก็เป็นจุดจำหน่ายตั๋วนะคะราคาก็ตามนี้เลยนะ10 US ดอลลาร์นะคะ Audio Guide แล้วก็ถ้าเด็กก็8 US ดอลลาร์นะโอเคสแกนได้เลยนะคะไปได้เลยชื่อนี่นะก็จะเป็นไกด์ออดิโอนะคะก็มาเลือกได้นะว่าจะใช้ไหมแต่ว่าต้องจ่ายอีกราคาหนึ่งนะมาแล้วค่ะโอ้โหวันนี้ก็คนค่อนข้างประปรายอยู่เหมือนกันนะคนเยอะอยู่แผนผังนะคะของคุกตวนสเลงเนาะข้อมูลคุกตวนสเลงเดิมทีสถานที่พิพิธภัณฑ์ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ตวนสเลงแห่งนี้เคยเป็นโรงเรียนมาก่อนถูกสร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2505 บนพื้นที่ขนาด600 คูณ 400 เมตรต่อมาเมื่อเกิดเหตุการณ์เขมรแดงอาคารเหล่านี้จึงกลายเป็นคุกที่เรียกว่า S21 เพื่อใช้ในการสอบสวนผู้ต้องขังจากห้องเรียนกลายเป็นห้องขังและห้องทรมานพื้นที่โดยรอบแห่งนี้ถูกล้อมรอบด้วยลวดหนามเพื่อป้องกันไม่ให้นักโทษที่สิ้นหวังฆ่าตัวตายมีทั้งหมด4อาคารอาคาร A จากห้องเรียน1ห้องถูกแบ่งออกเป็น2ห้องเพื่อกักขังนักโทษระดับสูงที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นคนทรยศอาคาร B, C และ D ชั้นล่างถูกแบ่งออกเป็นห้องขนาด 0.8 คูณ 2 เมตรสร้างด้วยอิฐส่วนชั้นบนสร้างด้วยไม้ออกแบบมาสำหรับนักโทษเดี่ยวมีห้องที่ใหญ่กว่าซึ่งกักขังนักโทษได้มากถึง40หรือ50คนกฎการอยู่คุกตวนสเลงกฎระเบียบ10ข้อของนักโทษที่ต้องปฏิบัติตาม 1. ต้องตอบคำถามทุกคำถามห้ามเสแสร้งและห้ามปฏิเสธ 2. ห้ามโกหกห้ามเถียง 3. อย่างี่เง่าและอย่าทำตัวโง่ 4. เมื่อถูกถามต้องตอบคำถามทันที 5. ห้ามพูดหรือแสดงความคิดเห็นที่ทำให้เกิดการต่อต้าน 6. ระหว่างถูกลงโทษห้ามร้องไห้และห้ามส่งเสียงดังแม้แต่นิดเดียว 7. อยู่นิ่งๆนั่งรอและคอยคำสั่งถ้าไม่มีคำสั่งให้อยู่เงียบๆแต่เมื่อมีคำสั่งต้องทำทันทีโดยไม่มีข้อสงสัยและข้อประท้วง 8. อย่าพยายามเสแสร้งเพื่อซ่อนความรู้สึกต่อต้าน 9. ถ้าไม่ทำตามกฎระเบียบทุกข้อจะโดนช็อตด้วยไฟฟ้า 10. ถ้าฝ่าฝืนข้อใดข้อหนึ่งจะถูกเฆี่ยนด้วยแส้10 ครั้งหรือจะถูกช็อตด้วยไฟฟ้า5 ครั้งนะเดี๋ยวเราไปดูแต่ละห้องกันดีกว่าเนาะนี่ก็อีกห้องหนึ่งนะคือห้องส่วนใหญ่เนี่ยจะมีความเหมือนกันก็คือเตียงไว้ตรึงนักโทษกับเตียงนะคะก็คือตามนั้นเลยอันนี้เป็นกล่องนัชชาไม่แน่ใจว่ากล่องอะไรน่าจะเป็นกล่องแบบเครื่องมือไว้ทรมานนักโทษหรือเปล่าแล้วก็อันนี้จะเป็นโต๊ะนักเรียนนะคะเห็นไหมเนี่ยเขาก็ดัดแปลงมาแบบเป็นห้องเรียนเพื่อคือเป็นห้องเรียนที่แบบดัดแปลงไว้ทรมานนักโทษนะคะต้องบอกก่อนนะคะว่าแต่ละภาพเนี่ยไม่ใช่ว่าภาพนี้คือเหตุการณ์ในห้องนี้นะปัจจุบันคือเขากำลังหาความจริงอยู่ว่ากำลังวิจัยกันอยู่ว่าภาพที่ถูกบันทึกไว้เนี่ยเกิดขึ้นในห้องที่เท่าไหร่ห้องไหนบ้างคือณเวลานี้ยังไม่สามารถพิสูจน์ได้100%นะในส่วนของภาพและก็เหตุการณ์ของแต่ละห้องถ้าเดินเลยอาคารนี้มาหน่อยนะก็จะมีที่จอดรถสำหรับนักท่องเที่ยวนะคะที่แบบใครขับรถมาเนี่ยก็มาจอดข้างในพิพิธภัณฑ์ได้เลยนะค่อนข้างอำนวยความสะดวก
อยู่ในระดับหนึ่งเลยนะเดี๋ยวเราไปกันต่อนะกับชั้นบนนะไปดูชั้นบนดีกว่าเดินเข้ามาขึ้นมาชั้น2ก็เป็นโรงเรียนสีของกำแพงหรืออะไรเนี่ยเป็นการแบบบ่งบอกถึงเรื่องราวความสะเทือนใจมากๆเหมือนกันนะแบบทั้งสีทั้งสภาพของในอาคารนะคะอันนี้ก็คือจะเป็นห้องของชั้นที่2อีกแล้วนะเขาก็ได้นำผ้าปูออกไปนะคะเพื่อวิจัยต่อจะเป็นเตียงทรมานนักโทษแล้วก็มีเหล็กอยู่แท่งหนึ่งเต็มไปด้วยแบบเลือดดูพื้นสิพื้นก็แบบกำแพงเห็นไหมคะคือแบบทุกอย่างแบบเฮ้ยอันนี้อะไรอะรอยเป็นแบบตัวอักษรตัวเลขนะคะไม่รู้ว่าความหมายคืออะไรแต่ว่าเขาเขียนไว้อะเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้ด้วยหรือเปล่าคิดว่าเกี่ยวคอมเมนต์กันได้นะคะนี่นะอันนี้จะเป็นบรรยากาศที่มองจากชั้นบนลงไปข้างล่างนะคะก็จะเป็นบรรยากาศแบบนี้เลยนะคะแล้วจะมีอีกอาคารหนึ่งนะคะซึ่งโอ้โหเยอะมากเลยนะอันนี้จะเป็นชั้นบนสุดของตึก A นะคะเสื้อของเด็กที่อยู่ในคุกตัวสเลงแห่งนี้นะคะทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะก็จะเป็นเสื้อผ้าบางส่วนของผู้ประสบเหตุการณ์คุกตัวสเลงหรือว่าเหตุการณ์เขมรแดงเนาะดูสิคือเสื้อเนี่ยดูมีเรื่องราวสะเทือนใจอยู่มากๆเลยนะหมดแล้วเนาะสำหรับตึกอาคารตึก A นะมีโอ้โหมีโพรงอยู่ตรงนั้นด้วยนะตรงกำแพงด้วยนี่นะคะก็จะเป็นอีกอาคารหนึ่งนะที่มีลวดเหล็กตรึงไว้นะคะในอาคารแห่งนี้นะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่านี่นะคะก็คือจะเป็นภายในอาคารก็จะเป็นลวดเลยนะคะก็คือแบบอันนี้คือเอาไว้จองจำขังจริงๆเลยนะมาตรงห้องตรงนี้นะคะนี่นะก็จะเป็นร่องรอยของตัวเลขนะคะโหเขาก่ออิฐก่อปูนเลยนะเป็นห้องเป็นล็อกๆนะคะคือเอาไว้ขังนักโทษเป็นห้องเรียนกว้างๆแต่ว่าเขาก็จะแบบเนี่ยก่ออิฐไว้เป็นช่องๆเพื่อเอาไว้ขังนักโทษนะเนี่ยเดี๋ยวณชาขอเข้าไปดูสักห้องหนึ่งนะคะณชาไม่ค่อยกล้าเข้าไปเลยรู้สึกแบบบอกไม่ถูกคือบอกไม่ถูกเลยดูสิดูตรงนี้นะคะนี่นะขอโทษนะคะทั้งมืดทั้งแคบนะดูช่องดิช่องเข้าไปก็แบบดูดิช่องเล็กเลยอะค่ะนี่นะคือณชาแบบโอ๊ยเข้ามาแล้วแบบแล้วก็เนี่ยมีโซ่ด้วยนะช่องเล็กมากนะจะเป็นแบบเดียวกันแบบทุกๆห้องเลยนะคะเป็นไม้ยาวๆนะคะเอาไว้แขวนกุญแจหมายเลข1 2 3 4เนาะเป็นกุญแจของห้องขังแต่ละห้องนะคะแล้วนี่ก็เป็นภาพวาดจำลองเหตุการณ์นะคะเดี๋ยวเราขึ้นไปที่ชั้น2กันนะคะเนาะโหชั้นแรกก็คือรู้สึกเหมือนแบบมีใครจ้องเราในนั้นเลยไม่อยู่นานไม่อยู่ในช่องนั้นนานรู้สึกกลัวอันนี้นะคะจะเป็นชั้นที่2นะคะตรงนี้นะคะก็จะเป็นไม้เลยนะคะด้านล่างเนี่ยจะเป็นอิฐเนาะด้านล่างเป็นอิฐแต่ว่าข้างบนนี้คือเป็นสร้างไม้เลยแล้วก็มีประตูด้วยนะคะเป็นช่องแบบนี้นะอย่างห้องนี้ค่ะห้องก็คือแคบเลยนะคะแบบอุ้ยตกใจนี่คือห้องก็คือแบบห้องมืดเลยนะคะแต่ว่าบางห้องก็จะยังมีแสงจากหน้าต่างเล็ดลอดเข้ามานะคะก็หดหูหมดอะค่ะจะมืดหรือไม่มืดมันไม่มีใครอยากจะถูกจองจำไปอย่างนี้หรอกเนี่ยอันนี้ณชาอยู่ในห้องนะคะเนี่ยดูสินี่นะคือแบบมีแสงจากหน้าต่างเข้ามานะคะก็ยังแบบยังพอมีแสงเข้ามาบ้างนะแต่ว่าถ้าเป็นอีกห้องหนึ่งห้องที่ไม่มีแสงสว่างเลยอย่างห้องนี้ทึบๆอย่างนี้ไม่ขอเข้าไปนะคะณชารู้สึกกลัวอันนี้กลัวพูดตรงๆกลัวเอาจริงๆนะตรงนี้คือจุดที่ณชากลัวที่สุดไม่ใช่แค่หดหู
เรียกว่ากลัวเลยดีกว่าค่ะ กลัวอันนี้พูดตรงๆว่ากลัวไม่กล้าเดินคนเดียวเลยอะต้องแบบอาศัยแบบนักท่องเที่ยวเดินเข้ามาบ้างอะถึงจะรู้สึกแบบยังพอเดินได้อันนี้พูดเลยคือถ้าแบบขึ้นไปตอนเงียบๆอะแล้วไม่มีใครเลยอะคือกลัวจริงมาอีกห้องนึงนะคะก็จะเป็นนี่นะคะเป็นภาพเหตุการณ์ในช่วงนั้นนะก็คือเป็นภาพของผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์นะเป็นภาพบุคคลที่อยู่ในเหตุการณ์สะเทือนใจนะคะเป็นภาพนักโทษอะชุดของเหยื่อชุดของนักโทษที่ถูกจองจำในที่แห่งนี้นะคะจะเป็นภาพที่เก็บความสูงของนักโทษไว้นะคะเพื่อที่จะได้ไปยังห้องถ่ายรูปนะคะในจุดถัดไปนะแล้วตรงนี้ก็คือจะเป็นเก้าอี้นะคะที่เอาไว้สำหรับเก็บรูปถ่ายรูปนะคะภาพนี้เป็นภาพนายพลพจน์นะคะเป็นแกนนำของเขมรแดงนั่นเองนะคะที่ณแห่งนี้เนี่ยเขมรแดงเนี่ยเขาเน้นสังหารเฉพาะคนที่เป็นนักปราชญ์ผู้มีความรู้หรือว่าคนฉลาดแม้กระทั่งคนใส่แว่นเนี่ยเขาก็ตีไปเลยว่าเป็นบุคคลที่ฉลาดเหมือนกันบุคคลกลุ่มนี้เนี่ยจะถูกสังหารทันทีนะคะก็คือก่อนที่จะสังหารก็มีการไต่สวนกันก่อนซึ่งคนกลุ่มแรกๆเนี่ยณเหตุการณ์เขมรแดงเนี่ยก็คือจะเป็นกลุ่มของเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับรัฐบาลที่แล้วก็คือรัฐบาลจอร์นอนนะคะก็ได้สังหารคนกลุ่มนี้ไปแล้วก็ตามด้วยประชาชนผู้เคราะห์ร้ายนะคะหรือว่าผู้บริสุทธิ์ประวัติภรรยาท่านทูตภาพผู้หญิงท่านนี้คือนางจันกึมพลุนซางเป็นชาวกัมพูชาเชื้อสายจีนและเป็นภรรยาของอดีตรัฐมนตรีในรัฐบาลลอนดอนกำลังอุ้มลูกน้อยหัวของเธอด้านหลังมีเครื่องมือช็อตไฟฟ้าตรึงอยู่จุดจบของเธอและลูกคือความตายแม้แต่เด็กเล็กเขมรแดงก็ไม่มีความปราณีเพราะถือว่าถ้าจะฆ่าต้องฆ่าล้างโคตรภาพเหล่านี้ทหารเขมรแดงจะถ่ายและบันทึกประวัตินักโทษทุกคนที่เข้ามาในตวนสเลงระหว่างถูกเวียดนามบุกมีการทำลายหลักฐานเหล่านี้ไปก็มากแล้วก็ถูกฆ่าไปจำนวนเป็นเท่าไหร่นะ3 ล้านคนสมัยก่อนนะตอนนั้นนะคะชาวกัมพูชาเนี่ยมีจำนวนอยู่ที่ประมาณ6 ล้านคนนะประมาณนี้แหละ5-6 ล้านคนจากที่ณชาได้แบบสัมภาษณ์ได้คุยกับคนกัมพูชานะคะตอนนั้นอะถูกสังหารทั้งหมดอะ3 ล้านคนคือหายไปเกินครึ่งเลยนะคะถ้าเทียบกับจำนวนประชากรสมัยก่อนประมาณ5-6 ล้านคนเนี้ยแหละนะถือว่าเป็นจำนวนที่สะเทือนที่แบบโอ้โหแบบเกินครึ่งเลยแล้วทุกๆคนก็คือถูกทรมานแบบไม่อยากจะเชื่อว่ามนุษย์ด้วยกันจะทำร้ายคนด้วยกันได้ขนาดนี้เลยเหรอห้องอาบน้ำนะคือนักโทษเนี่ยเขาก็จะนั่งรวมกันแล้วก็ให้ผู้คุมเนี่ยฉีดน้ำเข้าไปนะคะนี่นะคะอันนี้ก็จะเป็นรวมภาพวาดแบบสะเทือนใจนะดูสิอันนี้นะคะก็จะเป็นเครื่องมือไว้สำหรับทรมานเลยอะค่ะสำหรับทำร้ายทรมานนักโทษณชาไม่บรรยายแล้วกันนะณชาไม่ขอบรรยายแล้วกันขอแบบให้ภาพเล่าเรื่องแทนไปเลยแล้วกันนะคะโอ้โหนี่นะคะก็เป็นโอเคเดี๋ยวเราไปชั้น2กันเลยนะคือนี่คือณชาแบบพามาชมแบบให้แบบเยอะที่สุดให้เห็นนะว่าเป็นยังไงพยายามเก็บรายละเอียดให้เยอะๆนะคะโอเคค่ะเป็นออฟฟิศมีโต๊ะทำงานมีอะไรด้วยเป็นห้องสำหรับเจ้าหน้าที่นะคะนี่นะคะก็คือเป็นผู้รอดชีวิตจากเหตุการณ์เขมรแดงนะคะก็คร่าวๆแล้วกันนะคะว่าคือผู้รอดชีวิตท่านนี้เนี่ยมีความสามารถในการซ่อมเครื่องมือนะคะเขาก็ได้บอกว่าเนี่ยผมเนี่ยมีชีวิตรอดได้เพราะความสามารถในการซ่อมแซมของเขานะคะผู้คุมขังถือเครื่องพิมพ์ดีดมานะคะแล้วก็ถามว่าเนี่ยซ่อมได้ไหมบังเอิญว่าท่านเนี่ยซ่อมได้ตำแหน่งช่างซ่อมเครื่องแล้วก็
ซึ่งเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆอะไรเขาก็เลยเหมือนกับว่ามีชีวิตรอดตรงนี้ได้จนกระทั่งกองทัพเวียดนามเนี่ยได้เข้ามาปลดปล่อยนั่นเองนะคะเขาเหมือนกับพูดทิ้งท้ายไว้ด้วยนะว่าเขาเนี่ยแบบยังไงอะมันเป็นโอกาสที่รอดยากมากนะแล้วเขาก็รอดมาได้นะเขาบอกว่าฝันร้ายของเขาเนี่ยมันผ่านไปทุกคืนเลยเขาคิดทุกๆคืนเลยว่าเฮ้ยเขาคิดแต่เรื่องเหตุการณ์สะเทือนใจแบบเนี้ยทุกๆคืนกว่าจะผ่านมาได้ทุกๆคืนเนี่ยเขาก็ได้ตั้งคำถามกับตัวเองว่าเฮ้ยฉันรอดมาได้ยังไงคือมันเป็นเหตุการณ์ที่สะเทือนใจมากๆแล้วเขารอดมาได้นะคะก็มาอุดหนุนนะคะกับผู้รอดชีวิตผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์เขมรแดงจะมีค่ะจะมี thank you ขอบคุณค่ะนาชาก็ได้ซื้อหนังสือกับเขานะคะคุณชุมเมยแล้วก็ให้คุณชุมเมยเนี่ยได้เซ็นนะคะบนรูปของคุณชุมเมยเลยนะเป็นออริจินอลต้นฉบับเลยนะคะเป็นที่ระลึกนะคะตรงนี้นะคะก็จะเป็นรูปผู้รอดชีวิตจากเหตุการณ์เขมรแดงนะคะหรือว่าจากคุกตวนสเลงนั่นเองนะคะนี่นะแล้วก็นาชาก็ได้ลายเซ็นของคุณชุมเมยมาแล้วนะคะนาชาก็พามาชมเรียกว่าพามาที่พิพิธภัณฑ์คุกตวนสเลงแล้วนะคะก็อยากจะบอกว่าเป็นสถานที่ที่มากกว่าหดหู่ก็คือแบบนาชารู้สึกแบบพูดไม่ถูกเหมือนกันอะหดหู่แน่นอนหดหู่อยู่แล้วนะคะเพราะว่ามีแต่ผู้สูญเสียนับล้านชีวิตนะคะที่เขาไม่ได้รู้เรื่องอะไรด้วยเลยเขาต้องมารับเคราะห์กันตกเขาต้องมาสูญเสียเนาะสูญเสียทั้งสภาพร่างกายและจิตใจคือแบบมนุษย์คนเราเขาแบบใจร้ายกันได้ขนาดนี้เลยอะแบบนาชาก็ขอไว้อะไรแด่ผู้เสียชีวิตทุกท่านณที่แห่งนี้นะคะมีนักท่องเที่ยวมากันเยอะนะคะนะก็ถ้าเกิดว่าใครมีโอกาสได้มาเที่ยวก็แวะมาที่พิพิธภัณฑ์คุกตวนสเลงนะคะก็มาดูแบบว่าเพื่อที่จะได้แบบรับรู้ว่าที่ผ่านมาเนี่ยเป็นยังไงนะคะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเหตุการณ์สะเทือนใจเนี่ยคือชาวกัมพูชาเขาผ่านความเจ็บปวดมามากแค่ไหนคือณชาสัมผัสแล้วก็รับรู้ได้เลยนะคะโอเคเดี๋ยวเราไปกันต่อนะคะโหอันนี้อีกอันนึงนะคะที่ณชาได้ฟังแล้วแบบสะเทือนใจที่สุดเลยก็ว่าได้นะทำไมเป็นแบบเนี้ยหนักมากหน่วงมากทนฟังจนจบไม่ได้พูดตรงๆทนฟังจนจบไม่ได้เลยอะ Presented by Nacha NCS